มาตกปลาสองตายายครับผม คันก็อย่างนี้ครับ คันคลาสสิก โคตรคลาสสิกเลยครับ งอมงองมาแง่งเลยครับ นี่ยายแคะ เออ ครับผม สองตายายเนาะ กระชังปลาก็ประมาณนี้ครับ ไฮไลท์คือกระชังปลาคันเบ็ดนะครับเนาะ นึกคำคันเบ็ดครับผม คันเบ็ด คันเบ็ดนะครับเนาะ ไฮไลท์นะครับเนาะ นี่ครับกระชังปลาครับผม ดูตัวปลาครับ ไฮไลท์คือกระชังปลาครับ กระชังปลามันก็ใหญ่ แต่ปลาก็โอเคอยู่นะครับ แน่นกระชังอยู่ครับ โอ้ แจ๋ว เออ เข้าท่าไปดูไซส์ปลาครับผม แจ๋ว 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 ไปแล้วทุ่นเพชรน่ะ ปลาลากไปแล้ว มาแล้วครับ เออเฮ้ย ปลาเค็มครับ ไซส์ปลาเค็ม เอาติดแล้วตัวใหญ่ด้วย โอ้ นี่นี่ ไหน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 ดูดิ กินแต่ไหน ไหนวะดูดิ เออ มันกินนอนน่ะ เออ ไหนดูไซส์ดิ โอ้โห ปลาเค็มครับ ปลาเค็ม แจ๋ว